สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเจริญก้าวชาแนลนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ลุงเจริญด้วยนะครับขอบคุณมากครับ